ก่อนที่จะไปคุยเรื่องต่างๆที่ตามมาที่ทุกคนอยากรู้อยู่ตอนนี้ผมอยากรู้ก่อนว่าในความเป็นนนกุลนะฮะผู้ชายคนนี้เขามีมุมมองด้านความรักยังไงบ้างแล้วไม่รู้สามารถเล่าได้ไหมว่าการเป็นคนรักที่ผ่านมาในแบบฉบับของนนกุลเป็นยังไงบ้างครับผมว่าคำตอบผมก็ค่อนข้างคลีเช่แล้วก็เบสิกนะก็คือเหมือนคล้ายๆทุกคนเลยครับคือใครที่เข้าด้วยกันกับเราได้สบายใจที่จะอยู่ด้วยก็รู้สึกว่าดีใจที่จะได้อยู่กับคนคนนี้พร้อมที่จะอยู่กับคนคนนี้ขอแค่เราสุดท้ายยินดีที่จะเข้าใจเขาและเขายินดีที่จะเข้าใจเราอยู่กับสิ่งที่ไม่เพอร์เฟกต์ของเขาที่คนอื่นอาจจะมองว่าไม่เพอร์เฟกต์นะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัวเขามันเป็นสิ่งที่สร้างคาแรคเตอร์เขาให้เรามีความสุขเวลาอยู่กับเขาครับอย่างนั้นแล้วความเป็นแอปทักษะอ่อนเนาะทุกคนรู้จักแอปทักษะอ่อนอยู่แล้วพี่แอปทักษะอ่อนอยู่แล้วถ้าให้นนท์พุนพูดถึงผู้หญิงคนนี้ทั้งในบทบาทการเป็นนักแสดงของแอปทักษะอ่อนกับการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในความคิดของนนท์พุนผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงครับพี่แอฟเขาเป็นคนที่เราก็พูดอย่างนี้จะโดนหยิกไหมเนี่ยเราเป็นนักแสดงที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆโอ้โหผมโดนแน่นอนโดนแน่ครับผมเชียร์ให้ทำครับและเผื่อใครฟังไม่ทันเล่าใหม่สิครับว่าไงนะขอกินน้ำทีนึงครับผมกินด้วยก็ไม่คิดว่าจะมีประโยคเมื่อกี้เนี่ยเชิญครับผมผมขอโทษล่วงหน้าครับพี่แอฟเขาเป็นนักแสดงที่เราเห็นมาตั้งแต่วัยยังละอ่อนนะครับแล้วเราก็เห็นแสดงหลายเรื่องแล้วพี่แอฟเขาก็จะมีคาแรคเตอร์ของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่ารักและดึงดูดมากๆก็คือเขาเป็นคนที่วางตัวดีโพสิชันดีและไม่อ่อนข้อไม่ว่าคนเขาจะมองว่าเขาเป็นยังไงก็ตามในแง่แบบบางคนอาจจะโดนแรงกดดันจากภายนอกแล้วถูกให้ปรับเปลี่ยนตัวตนภายในของเขาแต่พี่แอฟเขาก็ยังคงรักษาความเป็นตัวตนของเขาอย่างหนักแน่นอย่างมั่นคงซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เลยมีเสน่ห์สำหรับผมมากๆครับอันนั้นกำลังพูดถึงเรื่องของการเป็นนักแสดงแล้วถ้าสมมติเป็นเรื่องของการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งล่ะหลังจากที่แน่นอนในชีวิตเราเจอผู้หญิงผู้ชายเยอะแยะมากมายพอรู้จักความเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งหรือผู้หญิงผมเชื่อว่าใครที่อยู่ใกล้ทักษะอ่อนจะรู้ว่าเขาไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครคิดอย่างในมุมนี้ในฐานะของนนกุลเหมือนกันว่าพอเข้าไปสัมผัสจริงๆทักษะอ่อนในฐานะผู้หญิงเป็นยังไงพี่แอฟเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานมากๆแล้วก็เข้มแข็งมากๆข้างในก็จะมีบางมุมที่พูดนี่ก็เหมือนคิงๆนะมีบางมุมเท่านั้นที่ผมรู้นะครับแล้วก็ซึ่งน่ารักสำหรับผมมากๆเวลาที่ง้องอนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีน้ำเสียงที่เขาใช้ที่แบบน่ารักมากๆซึ่งผมคงไม่สามารถอิมิเทตออกมาให้ทุกคนดูได้แล้วก็คงไม่คิดจะทำเพราะว่าก็อยากให้ผมรู้คนเดียวนะครับมันเป็นมุมน่ารักในช่วงเวลาส่วนตัวที่เราอยู่ด้วยกันแล้วผมมองว่าดีจังเราเห็นแค่คนเดียวเราได้รับรู้แค่คนเดียวมันเลยพิเศษสำหรับเราครับช่วงที่ผ่านมาทั้งพี่แอฟเนาะแล้วก็นนท์นะครับให้สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าในรายการแชร์สู่แชร์เมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ยพี่แอฟเคยมานั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็มาเปิดใจเรื่องความรักได้ดูทั้งตอนไหมครับทั้งตอนครับโอเคในวันนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่พี่แอฟพูดว่ามีคนคุยด้วยอยู่จริงๆแล้วก็เป็นการพูดคุยเป็นความสัมพันธ์เรื่องความรักที่ไกลที่สุดที่เคยผ่านมาครับอยากถามนนกุลในฐานะคนดูในรายการวันนั้นบ้างเพราะประโยคในวันนั้นหลายๆอันเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่แอฟกำลังพูดถึงปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำในความรู้สึกของพี่เช่นความรักของแอฟยังคงสดใสเหมือนเดิมยังเป็นก้อนที่เรียกว่าสไมลี่แล้วก็ถึงแม้วันนี้จะเคยแต่งงานมาแล้วอายุ40กว่าเคยหย่ามีลูกติดแต่ก็มีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะโอบรับไอ้ก้อนเหล่านี้อยู่จริงๆมีคนที่พร้อมจะโอบรับก้อนนี้อยู่จริงๆแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะมองยังไงโอเคมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วความรักจะชนะทุกอย่างเสมอพอทักษะอ่อนพูดทั้งหมดนี้ในฐานะคนดูรู้สึกยังไงรู้สึก
ก็รู้สึกคำค่อนข้างเบสิกนะครับแต่รู้สึกดีใจมากๆที่คนที่เขาพูดถึงคือเราละกันเรารู้สึกโชคดีที่เราได้รู้จักพี่เขาได้รู้จักผู้หญิงคนนี้เพราะว่าทุกๆคำพูดที่พี่เขาพูดออกมามันเป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกมาจากใจจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยังให้แรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่ผมเห็นในคอมเมนต์ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถพูดอะไรเหล่านี้ได้แล้วพิเศษแบบที่พี่เขาพูดครับเพราะมันจะไม่ใช่แค่สำหรับผมแหละแต่มันคือสำหรับทุกๆคนด้วยที่กำลังฟังวิดีโอนั้นอยู่ครับแล้วก็แค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วเรารู้สึกโชคดีมากๆที่ได้รู้จักแล้วก็ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับแน่นอนทั้งคู่ใช้คำตรงกันว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่แต่ว่ายังไม่ใช่สเตตัสแฟนเพราะเป็นคำที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าเมื่อเป็นแล้วจะมีคนจุดจรวดไปดวงจันทร์ โอเคผมว่าไม่ใช่แค่คุณนะที่แอปจะยิง ผมเนี่ยคงจะโดนเลยไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละคือแต่ทุกคำพูดที่ผมพูดออกไปสัมภาษณ์สื่ออาจจะดูเล่นๆบ้างแต่ผมจริงจังทุกคำพูดจริงๆนะผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราเลือกที่จะคุยกับคนนี้แล้วและเราจริงจังคนนี้แล้วยิ่งจะใช้คำว่าสถานะแฟนแล้วเราเป็นคนในอาชีพนี้เวลาเราจะใช้คำพูดใดๆทุกคนรู้หมดเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจปุ๊บเราต้องวางแผนสเต็ปต่อไปเลยว่าจะเอาไงต่อเพราะฉะนั้นมันเล่นๆไม่ได้ครับเพื่อเป็นการให้เกียรติพี่เขาด้วยเพื่อให้เท่ากับเกียรติที่ผมได้รับจากพี่เขามาครับเนี่ยน่ารักจังเลยท่านผู้ชมครับในรายการแชร์ทูแชร์ครับมันจะมีซีเควนซ์หนึ่งของรายการที่เราจะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ในการเชิญคนที่อยู่ในวงล้อมของศิลปินของแต่ไม่เซอร์ไพรส์สำหรับผมนะแข่งรับเชิญเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ให้กับแขกรับเชิญในรายการครับและแน่นอนใน EP นี้เราก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์นั้นเช่นเดียวกันแต่มันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าคนที่ผมจะเชิญมาพูดถึงนนกุลผมเชื่อว่าทุกคนพูดแค่นี้เดาได้แล้วว่าเป็นใครและมันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าพี่แอฟบอกผมแล้วนะครับว่าจะมีคลิปนี้แต่ไม่ได้บอกว่าตัวพี่เขาพูดอะไรบ้างครับผมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าจะคืออะไรซึ่งผมก็บอกคุณทัศอรไปว่าคุณทัศอรอย่าเพิ่งบอกนนกุลนะว่าขอคลิปเซอร์ไพรส์มาแต่คุณทัศอรก็ผมขอโทษพี่ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากมาทำแบบรีแอคหลอกๆว่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือคุณแอปเขาก็เป็นคนไงเขาเป็นคนไม่ชอบโกหกเขาก็เลยบอกความจริงทั้งหมดครับผมแต่แน่นอนมันยังไม่รู้ว่าจะไม่รู้อะไรอยู่ในคลิปนั้นและมีน้องปีด้วยเหรอผมจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์กว่าที่คุณคิดมีใครอีกเหรอเอาครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเล่าถึงตัวตนหรือเรื่องน่ารักของนนกุลที่คนอื่นไม่เคยเห็นแต่เป็นเรื่องที่แอปรู้สึกประทับใจมากกว่า1ข้อได้ครับและเรื่องที่พี่แอปเป็นห่วงนนกุลมากที่สุดตอนนี้คืออะไรเรื่องประทับใจตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะแขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญค่ะ มีอะไรจะประทับใจหรือว่าจะเผาไหมคะคือที่ประทับใจคือ ที่ประทับอะไรเนี่ยถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะกับนนก็ในแง่ของการทำงานเนี่ยอันนี้เราเคยร่วมงานกันในฐานะนักแสดงนะคะอันนี้ก็นับถือนนในความเป็น professional มากๆค่ะไม่เคยมีตอนไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่ทำกันบ้านมาหรือทำกันบ้านมาไม่ 100% นะคะเขาจะทำกันบ้านมา 100% และแถมเผื่อคนอื่นด้วยบางทีเขาก็จะมีนำเสนอไอเดียในการแสดงนะคะเขาจะเริ่มต้นประโยคที่ว่าผมขออนุญาตนะคะเป็นอย่างนี้จะดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะขออนุญาตก่อนแล้วก็จะนำเสนอไอเดียต่างๆก็คือบางทีมันก็ช่วยเราให้เราแบบขยายมุมมองทางด้านการแสดงค่ะบางทีเราอ่านบทมาเราอาจจะเห็นแค่มุมนึงแต่เขาก็จะแบบทำให้เราเห็นมากขึ้นแล้วก็พี่นนท์เป็นคนที่ใจดีมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่นนท์ก็จะแบบว่าช่วย ค่ะมีน้ำใจช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ชอบเล่นกับปีใหม่ ใช่ค่ะ นะคะทำไมต้องทำตาหวานอ๋อ เป็นห่วงคือว่าแปลว่ามามีใครกัน เป็นห่วง เป็นห่วงค่ะก็แน่นอนค่ะคงเป็นห่วงในเรื่องของการพักผ่อนนะคะเพราะว่าก็ทำงานหนักนะคะโอ้โหเล่นรับละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆ ที่เยอะมากๆเลยก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนก็อยากให้พักผ่อนดูแลสุขภาพค่ะ เพราะว่าไปๆมาๆก็คือทั้งทำงานหนักออกกำลังกายก็หนัก แต่ว่าป่วยบ่อยกว่าเราอีกเนาะ ใช่ เราไม่เคย ค่ะ เป็นอะไรกันเลยนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นความรู้สึกหรือความในใจที่แอฟอยากจะบอกนนกุลในวันนี้คืออะไรครับและมีสิ่งที่แอฟอยากจะพูดในมุมของตัวเองไหมครับ ก็ทุกวันนี้นนท์ก็คือความสบายใจค่ะเนาะสบายใจที่จะเจอไปทานข้าวไป ใช่ อะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยดูละครเวทีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสบายใจที่จะพูดทุกอย่างไปไหนก็ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มันไม่รู้จะอธิบายไงมันคือความสบายใจ แล้วก็พูดปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะที่เป็นความสบายใจ ถ้าให้พี่แอฟเป็นพิธีกรของรายการแชร์ดูแชร์คำถามกับนนกุลได้1 ข้อจะถามเรื่องอะไรมาก อยากถามอะไรมากที่สุดครับ โอ้ข้อนี้ยาก อั เล น ย นี้ นะ หนูก็ไม่รู้ อันนี้หนูไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ยากที่แขกรับเชิญแล้วนะคะ ยากเพราะพิธีกรค่ะ กดดันเลยอะเราต้องตั้งคำถามเหมือนที่คุณโจตั้งคำถามในแชร์ทูแชร์อันนี้ยากนะ แต่ว่าก็เลยแอบพยายามนิดนึงค่ะ ถ้าจะคำถาม1คำถามนะคะ ให้นนท์นะคะ อยากถามว่า เคยคิดไหมคะว่า ภาพสุดท้ายที่มองเห็นภาพสุดท้ายของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงคะขอแบบละเอียดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายของตัวเอง เป็นยังไงอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กับใคร และภาพนี้ชื่ออะไรคะขอละเอียดเลยนะอยากฟัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอฟแล้วก็น้องปีใหม่ที่มาพร้อมกันเลยครับ ขอบคุณครับแต่น้องปีนี่เซอร์ไพรส์ครับผ เซอร์ไพรส์ใช่ไหม เซอร์ไพรส์น้องปีครับผมอะไรนะคำถามที่เขาคืออะไรนะ อันดับแรกก่อนเลยฮะ เหมือนมีคำถามกับดักอยู่แอบแฝงอยู่ในคำ ถู ถาม ก นั้น ต้องครับผม ครับผม แล้วผมก็ชื่นชมในคุณทักษะอ่อนมากในเรื่องนี้ฮะ ผมชอบมากเลยผมทวนให้ครับคำถามที่พิธีกรรับเชิญพิเศษของผมไม่ชื่อแอปทักษะอ่อนเนี่ยฝากถามคุณนนกุลชานนท์มานะครับ ครับ คือว่าให้ตอบอย่างจริงจังว่าภาพสุดท้ายที่คิดไว้ตอบแบบละเอียดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายของตัวเองที่คิดไว้กำลังทำอะไรอยู่คิดว่าทำอะไรอยู่ภาพเป็นแบบไหน และอยู่กับใครครับ ในแง่การงานหรือในแง่ความรักครับ ผมอยากฟังทั้งสองเรื่องเลยครับ ผมเชื่อว่าพี่แอปเองก็อาจจะอยากฟังทั้งสองเรื่อง ในแง่การงานนะครับ ก็คิดภาพตัวเองไม่ออกเหมือนกันครับ รู้แต่ว่าตอนนั้นถ้าเลือกได้ ก็อยากจะมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ที่เรารักให้มันดีขึ้นได้ มันที่เราคุย ใน กัน อาชีพเรานะผมไม่ได้ฝันใหญ่ถึงขั้นจะเปลี่ยนทุกอย่าง เราไม่มีความรู้ทุกเรื่อง เรามีความรู้ แค่ในสิ่งนี้ แล้วก็ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นได้ เราก็อยากจะเป็นบุคคลนั้นที่เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ ให้ไปในทางที่ดีขึ้น ในแง่ความรักนะครับแน่นอนครับ เหมือนที่ผมพูดในสัมภาษณ์สื่อต่างๆ แต่งงานมีลูกมีครอบครัว ใช้ชีวิตคู่กับพี่เขาแน่นอนว่าในนั้นต้องมีน้องปีด้วยอยู่แล้วนะครับ มันก็จะพูดมันจะเขินๆแหละ แต่ก็จนถึงวันสุดท้าย ของชีวิต มันไม่ได้มันพูดในนี้มันจะแต่นั่นแหละครับเอาพูดเร็วๆแล้วกัน ก็อยากจะอยู่กับพี่เขาแต่งงานมีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับผม ครับผมตบมือเองไว้ มันพูดช้าๆไม่ได้นะพูดช้าๆแล้วมันจะแบบ เขินอะแบบ ครับผม ผมพูดในมุมของความเป็นผู้ชายด้วยของความเป็นผู้ชายบ้างครับ ครับ ความรักมันเป็นเหมือนพลังวิเศษ
ให้กับทุกคนในโลกอยู่แล้ว ครับ ความรักครั้งนี้มันเป็นพลังพิเศษให้นนกุลยังไงบ้าง พิเศษมากๆครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าแฟนมา คือถึงตอนนี้จะยังไม่ใช้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้คำนี้มาตั้งแต่ม.ปลาย ตอนนั้นใช้เพราะว่าแบบเหตุผลเด็กมากๆ เพราะว่าแค่อยากรู้สึกว่าถ้าเรามีคนคนหนึ่งที่เราใช้คำว่าแฟนเราจะรู้สึกยังไง แค่นี้เอง แล้วเหมือนพอครั้งนั้นเราไม่ได้ให้คุณค่ากับคำนี้มันเลยโหวงไปเลยมันเลยแบบเฮ้ยแค่นี้เองเหรอวะคำว่าแฟนเป็นคำว่าแฟนแล้วมันแค่นี้จริงๆเหรอมันเลยทำให้เราตั้งคำถามว่าเฮ้ยคำนี้สุดท้ายมันมีคุณค่าแค่ไหนกันแน่วะจากวันนั้นถึงวันนี้ผมเลยเวลาตอนนี้ก็เลยอย่างที่บอกจะตัดสินใจใช้คำนี้มันเลยระมัดระวังมากๆครับแล้วยิ่งเป็นตัวพี่แอฟด้วยเราไม่ได้อยากใช้สุรุ่ยสุร่ายชวนนนคุยเรื่องนี้ต่อครับว่าตั้งแต่ทั้งสองคนทั้งพี่แอฟแล้วก็นน พูดเรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นแน่นอนในโซเชียลมีเดียมีคนส่งกำลังใจเชียร์ต่างๆมากมายกับอีกฝั่งหนึ่งที่ก็เหมือนตั้งคำถามเหมือนกันมันจะโอเคหรอมันจะนู่นนี่หรอสารพัดเหมือนที่พี่แอฟก็เคยพูดแล้วแหละว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเพราะมันไม่ใช่ละครในนิยายในชีวิตจริงเข้าใจหลังจากที่มันมีกระแสทั้งบวกและลบนี้มาความรู้สึกของนนท์เป็นยังไงและนนท์กับพี่แอฟได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมมีคุยบ้างครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่พี่เขาบอกเลยคือมันปัญหาของเราร่วมกันแก้ไขได้แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของเขาแต่คอมเมนต์ใดที่แสดงความเป็นห่วงอันนี้เราเข้าใจและเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมันเป็นเจตนาที่ดีมันไม่ใช่เจตนาร้ายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองไปในเชิงแง่ลบอะไรส่วนแน่นอนใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องบวกเราก็ยินดีอยู่แล้วเราก็ชื่นใจอยู่แล้วในการที่เขาจะยินดีไปกับเรามีความสุขไปกับเราครับผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่ผมแค่จะบอกจุดยืนผมชัดเจนว่าผมโอเคผมแฮปปี้กับสิ่งที่ผมมีอยู่ตรงนี้ถ้าพี่ไม่สบายใจมองมาที่ผมแล้วผมจะกล้าพูดว่าไม่เป็นไรพี่ไม่สบายใจแต่ผมสบายใจมากๆนะและผมพร้อมจะเป็นแรงซัพพอร์ตตรงนั้นเพื่อสร้างความสบายใจให้พี่มากขึ้นเรื่อยๆครับแต่พูดถึงคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ระหว่าง IG 2 IG ที่คอมเมนต์ตอบโต้กันเนี่ยคือคอมเมนต์ของพี่แอฟกับนนท์เนี่ยอ้าวแม่น่ารักอะไรกันเกินเบอร์ครับผมก็เวลาเจอกันไม่ค่อยมีก็ต้องพึ่งทางนั้นครับผมแล้วก็เห็นใช่ไหมว่ามันถูกแคปมาเป็นคอนเทนต์ส่งต่อกันในความหวานอุตลุดครับก็เห็นแต่ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปไม่ว่าจะพี่เขาหรือผมก็คือถ้าความชอบกันของเราสองคนมันเป็นความสุขเล็กๆให้กับหลายๆคนได้ก็ยินดีและดีใจมากๆด้วยครับงั้นขอถามคำถามนนท์เช่นเดียวกับสิ่งที่ชายดูชายเคยถามพี่แอฟครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างเรื่องอายุเรื่องต่างๆมากมายในแบ็กกราวด์ต่างๆมากมายที่เราถามพี่แอฟว่าและความรักมันชนะทุกอย่างไหมอย่างนั้นถามนนท์ด้วยคำถามเดียวกันแล้วความรักมันชนะทุกอย่างไหมครับผมคงไม่สามารถตอบได้คมเท่าพี่เขานะครับส่วนตัวถ้าเอาในความตามความเป็นจริงแล้วผมมองว่าความรักอาจจะไม่ได้ชนะทุกอย่างหรอกแต่รู้อย่างเดียวคือมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเราและควรจะโอบรัดมันไว้เมื่อได้มันมาโอ้คำนี้ดีจังครับสำหรับผมอาจจะมองต่างจากพี่เขานิดนึงว่าไม่ได้ชนะทุกอย่างเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆสิ่งที่ถ้าอยากจะทำให้มันรอดอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อมันด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหาเงิน เบสิกดูแลสุขภาพร่างกายให้อยู่กันได้ไปนานๆนะครับความรักคงไม่ชนะสุขภาพ เพราะว่าถดถอยตามกาลเวลาคุณแอฟก็บอกว่าทำไมคุณป่วยบ่อยฮะทั้งที่คุณก็ออกกำลังกายเนี่ยแปลกนะฮะนั่นน่ะสิผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันผมออกกำลังกายบ่อยมากเลยนะแต่ตัวพี่เขาอะไม่ค่อยออกกำลังกายนะแต่ผมอะโอ้โหปีนึงผมป่วยบ่อยกว่าพี่เขาผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเวลาที่เราไปตีแบดด้วยกันอย่างเงี้ยกลับเป็นผมด้วยซ้ำนะที่ผมเหนื่อยเร็วกว่าพี่เขา
เล่ากันถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วแอฟกับนนท์มีวิธีการดูแลกันและกันยังไงบ้าง โดยเฉพาะบุรุษที่ป่วยบ่อย กับสุภาพสตรีที่ดูแลคนอื่น โคตรดี ครับผม ทัศออนใครไม่สบายก็จะส่งนู่นส่งนั่นวันเกิดใครปัง ครับ สองคนนี้ดูแลกันและกันยังไงบ้าง ถ้าเป็นในสเตจนี้เนาะผมคงพูดในส่วนของผมก็คือดูแลกันในแง่ของความรู้สึกละกันครับ ดูแลในแง่ของสุขภาพก็มีบ้างประปรายแล้วแต่โอกาสซึ่งมันก็จะเป็นพื้นฐานเนาะส่งของไปให้ท่านถามไถ่สุขภาพแต่ถ้าเป็นดูแลเรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็คือผมจะมีกฎเหล็กของตัวเองอยู่คืออย่างน้อยวันหนึ่งไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนต้องได้คุยกันทางโทรศัพท์อย่างน้อยที่สุดต้องได้ยินเสียงกันสักครั้งอย่างน้อย1 ครั้งต่อวันเพื่อถามถ่ายกันเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง ถ่ายละครกันแน่น ใช่ครับก็คือสิ้นสุดของวันก็คือคุยกันไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนขอแค่ได้ยินเสียงกันก่อนนอนอันนี้เป็นกฎเหล็กของส่วนตัวผมแน่นอนว่าถ้าวันนั้นพี่เขาเหนื่อยมากก็โอเคยินดีแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกฎเหล็กเลยที่ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องคุยคือถ้าเรามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือเหมือนจะทะเลาะกันผมจะไม่ปล่อยข้ามวันผมเอาตอนที่เหล็กมันยังร้อนเนี่ยแต่คุยกันด้วยความใจเย็นคุยกันด้วยเหตุผลแต่ต้องเป็นภายในวันนั้นจะไม่มีการแบบไม่ฉันโกรธอยู่นอนเนี่ยไม่แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องมาถามใจกันว่าโอเคเรื่องที่เราทะเลาะเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะหักความสัมพันธ์เราที่อุตส่าห์สร้างกันมาเนี่ยไหมครับถ้ามันไม่คุ้มใครผิดใครถูกใครพร้อมจะถอยอันเนี้ยผมมองว่าจะเป็นสิ่งที่ดูแลความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในระยะยาวมากๆผมขอถามแอปเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก่อนที่จะคุยถึงผู้หญิงคนนี้มากกว่านี้แล้วสุดท้ายแล้วเขาจะมาหยิกผม เราจะไม่ถามเลยว่าเวลาคุณสองคนอยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างเพราะมันเป็นเรื่องความรักของแอปแล้วเวลาส่วนตัวของแอปกับนนท์เนาะแต่สิ่งที่เราอยากรู้คือว่าในมุมของการเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาน่ารักยังไงบ้างผมจะตอบคำตอบที่คลีเช่ที่สุดเลยแต่มันจริงสำหรับผมมากก็คือเขามีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆสำหรับผมครับเวลาเขายิ้มทีมันครับโลกมันสดใสทั้งใบเลยจริงๆเวลายิ้มเขาหน้าเบิกบานแล้วผมยิ้มตามไปด้วยทุกๆครั้งเวลาเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไงขนลุกกันหมดเลยทีคันกันไปหมดขนลุกคือจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรคลีเช่เลยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆคือบางเรื่องในชีวิตมันก็คลีเช่จริงๆใช่ยิ้มแล้วมันสดใสไปหมดเลยยิ้มแล้วเราอยากยิ้มตามด้วยเราก็อยากแล้วเราก็เลยอยากทำให้เขายิ้มได้ตลอดเวลาเท่าที่เราจะทำได้ครับคุณทัศออนถ้าคุณกำลังดูอยู่อย่าลืมกดคอมเมนต์และกดแชร์ EP นี้ให้ผมด้วยนะครับคุณทัศออนฮะครับผมวันนี้ขอบคุณนนท์มากที่มานั่งคุยในบางเรื่องแล้วก็หลายๆเรื่องผมว่าอย่างน้อยในวันนี้มีคนดู1 คนแล้วที่กำลังดู EP นี้อยู่อย่างตั้งใจไม่รู้ว่าใครเหมือนกันอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับสำหรับผู้ชมเดี๋ยวอาจจะเป็นผมเองครับ คนเดียว โอเคซึ่งอาจจะเป็นคุณด้วยครับผู้ชมเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับวันนี้ขอบคุณที่มาชมรายการของเราในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมขอบคุณเก้าอี้จาก North Republic นะครับจากแบรนด์ Fritz Hansen นะครับเก้าอี้เฟรเจอร์ที่มีบริษัทยาวนานกว่า150 ปีที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้ผมกับนนท์กุลในวันนี้นะครับโปรดิวเซอร์ฝากบอกมาว่าแก้วนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสินค้าอะไรก็ได้นะฮะผมพูดตรงๆแบบนี้เลยนะฮะว่าสปอนเซอร์สามารถเข้าแชร์สู่แชร์ได้นะครับผมตรงกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับสิ่งสำคัญกว่าคือขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมที่รอการที่นนท์มานั่งตรงนี้ขอบคุณหลายๆเรื่องที่แชร์ขอบคุณ To Do List ในความคิดในชีวิตที่มาแชร์ในวันนี้ขอบคุณมาแชร์เรื่องต่างๆมากมายถึงผู้หญิงที่หลายคนอยากรู้จักเขาในมุมลึกมากกว่านี้หวังว่าครั้งหน้าเก้าอี้แชร์ดูแชร์ฝั่งตรงข้ามผมจะไม่ใช่แค่ตัวเดียวครับนนท์หวังว่าเช่นกันครับพี่โจขอบคุณสำหรับเวลาครับนนท์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับนนท์ขอบคุณมากๆครับหวังว่าจะได้มา2 คนนะครับครับผมสุดท้ายจริงถ้าสมมติต้องให้นนท์ตั้งชื่อ EP แชร์ดูแชร์
EP นี้ครับ อยากตั้งชื่อว่าอะไรครับ เหมือนคาดหวังอะ ไม่คาดหวัง ผมไม่คาดหวัง เหมือนพี่โจ๊กคาดหวังอะ ผมไม่คาดหวัง อะไรอะผมให้แค่จรวดแล้วกัน ที่เหลือพี่โจไปตั้งแล้วกันครับเหลือนะตอน EP พี่แอฟคือตั้งชื่อ EP ว่าอะไรนะ คำตอบของหัวใจประมาณนี้รับ คำตอบของหัวใจ คำตอบของหัวใจแอปทักษะออน จรวดคือคำตอบอะไรอย่างงี้ไหม ผมว่าผมคิดเองเลย ดีครับปล่อยให้ทีมงานเขาคิดมาให้ผมคิดทำไมเนี่ยได้จรวดคือคำตอบไปเด็กเป็นไงล่ะ โอเค ขอบคุณครับนนท์ ขอบคุณค ข รั อบบ คุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ